ครับแป๊บนึงนะครับปิ้นกิตติบัตรให้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันเราจะค่อยๆถ่ายรูปกันไปทีละทีครับรอแป๊บนึงนะครับคู่ต่อไปเลยครับในสนามที่สองครับในสนามที่สองครับทีมฟินิกส์ครับกับมาเฟียหาดใหญ่ครับโอ้โหชื่อไหนครับมาเฟียหาดใหญ่ครับมาเฟียหาดใหญ่ยกมือครับโอเคครับมาเฟียไม่กลัวนะกลัวมาเยอะครับแต่ต้องรีบมานิดนึงครับมาเฟียหาดใหญ่เลยครับชื่อครับ Sayang wala yung Tanwa coach. Tanwa. แล้วสนามที่ Wala ano naman itong isa eh. Yung Tanwa kasi mabigat. Natawa lang ako dun sa in last game nila eh. Sinabi niya, "Yes, help me." Nagpasabi. Sure ball yung si Tanwa, kaya lang ano eh. Okay, dito na lang. Bye.